โอเคไหมจะได้พี่น้องแบบสวัสดีทักทาย1 2 3สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ โอเคผมดิวจิรวัฒน์นะครับรับบทเป็นเคในมิสเตอร์คิวมังงะสั่งตายครับครับผมทีธีรเดชนะครับรับบทเป็นพัดในมิสคิวมังงะสังกายครับซีรีส์มิตรภาพกับเริ่มกับเนื้อหามันเป็นอะไรยังไงความจริงเนื้อหาก็ตามชื่อเรื่องเลยครับมังงะสั่งตายจุดเริ่มต้นของพล็อตนี้ก็มาจากตัวมังงะนี่แหละคือในเรื่องอ่ะมันจะมีเคที่เป็นนักวาดมังงะวาดการ์ตูนทั่วไปอย่างเงี้ยแล้วพอดีวันหนึ่งอ่ะไอการ์ตูนมังงะที่เควาดมันเกิดขึ้นจริงแล้วมังงะเรื่องนั้นก็เป็นเกี่ยวกับฆาตกรรมด้วยแล้วหลังจากนั้นก็มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งเหมือนมังงะขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยไปถึงกรมตำรวจทีมสืบสวนที่จะต้องมาสืบสวนตัวเคแล้วก็อยากให้ทุกคนมาติดตามกันครับว่าเรื่องราวจะไปถึงขั้นไหนครับแต่ว่าทางตำรวจครับก็คือตำรวจเป็นพัดเป็นตำรวจสืบสวนครับก็คือพอมันเกิดเหตุคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเรื่อยๆก็เลยทำให้เรื่องมันบานปลายจนถึงหูตำรวจก็เลยต้องออกสืบกันครับจนสืบต่อไปจนรู้ว่ามันมาจากมังงะเรื่องหนึ่งจริงๆดิวเป็นคนวาดได้ไหมหรือว่าได้ครับก็ในเรื่องก็พยายามวาดเองเกือบทั้งหมดนี่แหละครับส่วนใหญ่ที่เป็นผลงานที่ในเรื่องเป็นผลงานเฉพาะตัวของตัวละครชื่อเคผมก็วาดเองทั้งหมดนะพยายามวาดทั้งหมดอะไรเงี้ยจริงเหรอใช่ครับจริงๆเป็นคนที่เก่งด้านการวาดอยู่แล้วเหมือนเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กครับแล้วก็ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าคุณพ่อผมก็วาดรูปเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็เลยเรียนมาตอนมหาลัยก็ได้เข้าคณะที่เกี่ยวกับมัลติมีเดียก็คือวาดรูปในคอมอะไรเงี้ยตอนทีสิทธ์ก็พอดีทำมังงะพอดีก็เลยรู้สึกว่ามังงะน่าจะถนัดที่สุดอะไรเงี้ยครับเราวาดยังไงให้มันตรงกับบทที่เขาคือวิธีวาดให้ตรงกับบทแล้วครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปได้อะอยากให้พี่ชิคเขาถ่ายซีนนั้นก่อนซีนที่เกิดเรื่องก่อนแล้วพอถ่ายเสร็จเราเห็นโอเวอร์ออลแล้วเราก็จะมาแบ่งช่องถูกว่าแบบโอเคซีนนี้ เลือดหยดตรงนี้อย่างนี้เราก็มาแบ่งช่องเพื่อให้มันเหมือนในรูปเพราะว่าสุดท้ายอ่ะฉากในเรื่องอ่ะมันจะต้องเป็นแบบเอารูปมังงะมาเทียบหาแล้วพอเจอปุ๊บเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเป็นความเหมือนมันหมายแค่ไหนอย่างบางฉากอย่างเงี้ยที่ต้องวาดนะความเหมือนก็พยายามให้เหมือนที่สุดนะครับเพราะว่าหนึ่งสถานที่รูปแบบการจัดการแล้วก็คาแรคเตอร์ของเหยื่อจำเป็นจะต้องเหมือนในระดับหนึ่งเลยครับเราสองหน้าที่เลยเหรอเป็นนักแสดงนำด้วยเป็นนักวาดการ์ตูนด้วยใช่ครับใช่ครับไม่ได้2 2ที่ก็ได้ครับเหนื่อยได้2 2ที่น้อยไม่รู้เหมือนกันจริงๆมันต้องแบ่งพาร์ทยังไงบ้างเพราะว่าต้องแสดงด้วยแล้วต้องวาดด้วยตอนที่วาดอ่ะมันใช้เวลานานไหมวาดไปถ่ายไปหรือว่าความจริงมันเคยไอช่วงที่ถ่ายเยอะมันจะเป็นประมาณนี้เลยสมมุติว่าถ่าย2-3 วันติดอ่ะก่อนหน้าถ่ายมันจะพัก2 วัน2 วันนั้นนะวาดเต็มเลยมันก็จะเป็นแบบเซตแบบนี้จนผมเริ่มชินไปแล้วว่าวาดก่อนเพื่อที่ไปถ่ายอะไรเงี้ยครับก็คือซีนนั้นเกิดก่อนเอาพอวาดเสร็จแล้วเอาเสร็จแล้วเอารูปที่เราวาดเสร็จไปประกอบใช่ครับแต่ว่าพี่ฉีเขาก็จะแจ้งมาว่าวันนี้ถ่ายซีนนี้สมมติถ่ายในห้องสืบสวนในจอคอมเราก็รู้แล้วว่าอันนี้ EP เนี้ยในจอคอมมันจะเจออะไรเงี้ยเราก็ต้องวาดส่งให้ได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยมันไม่เหนื่อยเพราะต้องท่องบทด้วยแล้วต้องความจริงเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เหนื่อยมากเพราะว่าด้วยความบทเนี้ยมันมีมาเรารู้ตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยที่เราเล่นลิฟเดย์พี่ชิคเขามีเสนอมาแล้วก็มีการพูดคุยกับทั้งผมทั้งทีมมาตลอดอะไรเงี้ยครับเรื่องตัวละครหรือว่าเนื้อหามันมีระยะเวลาที่นานในการที่จะอินแล้วก็ทำความเข้าใจอะไรเงี้ยครับเลยโฟกัสแค่เรื่องวาดรูปผมว่าก็ยังโอเคอยู่อันส่วนของที่ก็คือเป็นรองเป็นตำรวจครับต้องฟิตไหมก็มีฟิตครับฟิตยังไงบ้างเราต้องไปเตรียมตัวยังไงเพราะว่าช่วงตามจับเขาช่วงก่อนถ่ายมันก็จะมีแบบว่าผมก็ต้องไปเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปเวิร์กช็อปเรียนพวกคิวบูนิดหน่อยอะไรพวกศิลปะป้องกันตัวครับแล้วก็จริงๆพวกกับจะพยายามส่งหนังที่เกี่ยวกับพวกแนวเนี้ยสืบสวนสอบสวนให้ผมดูว่าเป็น reference ในการเล่นครับก็ผมก็ต้องไปไล่ดูให้หมดแล้วก็จำแล้วเอามาใช้เรียนอะไรบ้างคะอะไรนะปัดเขาป้องกันตัวนี่คือเรียนอะไรบ้างก็พวกยูโดคาราเต้อะไรเงี้ยครับคือก่อนนั้นเรามีพื้นฐานอยู่แล้วก่อนหน้านั้นผมก่อนที่
จะส่งไปเรียนผมก็มีไปเรียนมวยไทยบ้างนิดๆหน่อยๆไปกับเพื่อนครับไปแบบขำๆอะไรเงี้ยครับ แล้วพอได้เรียนรู้ได้มาใช้จริงแล้ว เหมือนที่เราเรียนมาไหม ก็เรียนน่าจะง่ายกว่า ทำไมอ่ะ ครับของจริงพอมันเข้ากับสตันท์อย่างเงี้ยคือบางทีก็พอสถานการณ์จริงอะพอมันต้องรวดเร็วไปหมดเงี้ยมันก็เลยยากแต่พอเรียนอย่างเงี้ยคือครูเขาก็ปล่อยให้เราจับเนี่ยจับแผนจับอะไรเงี้ยแต่พอของจริงอ่ะเขาก็ไม่มาปล่อยให้เราจับง่ายๆหรอกเราต้องจับเองเงี้ยแล้วพอสถานการณ์มันเร็ว บางทีก็คว้าผิดคว้าถูกบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็ ซึ่ ยาง กกว่า เรื่องนี้เราจะได้เห็นคิวลุกใหม่เลย ก็ โมเมนต์ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าเอาจริงผมพอเป็นเรื่องแรกผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะออกเป็นยังไง แต่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะผมก็ทำเต็มที่มากอยู่ครับ แต่เราตัวดูกล้องไหมว่าเอ้ยมันแบบมุมนี้มันเท่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะความเป็นตำรวจ ห ไง รือว่ากล้องตามความเท่เรา เราหมุนไปกล้องหมุนตามเท่เรา คือเอาจริงๆตอนผม มันยังไงกับเวลาเขาถ่ายใช่ไหมแล้วกล้องก็ตามทีไม่ได้ทีตามกล้อง ตามความเท่ของที คือจะเอาจริงๆว่าผมพูดจริงเลยผมไม่ได้สนกล้องเลยผมเอาให้มันแบบ เอาให้มันดีที่สุดอะกล้องจะอยู่ตรงไหนช่างมันก่อนอะไรอย่างเลยครับ เหนื่อยไหมพี่ถามเล่นฉากบูแอคชั่น เหนื่อยครับเพราะมันก็หลายเทคกับมันทำหลายรอบ มันก็เหนื่อย เพื่อนให้กำลังใจไงบ้างเห็นเขาโพสเป็นไง กูก็มี ตอนที่พูดบอกเอ้ยวันนี้เหนื่อยจังว่าบอกเดี๋ยววันหน้ากูเองอะไรเงี้ยมันจะสลับกันก็มันลุ้นรายอาทิตย์นะครับว่าวันไหนใครนะ แต่เรารู้แบบที่เราโดนกระทำยังไง ดูตามร่างไง ใช่ไหม มันมีนะมันมีผมต้องเอาคืนต้องรอติดตามอะไรนะครับ เราต้องเก่งเขาไม่ได้คะรู้อ่ะ ผมว่าไม่ถึงขั้นแต่ว่าผมว่าด้วยเรื่องมันน่าจะต้องมีฉากหรือว่าที่มันต้องแอคชั่นทั้งสองคนหรือว่าแยกกันไปเส้นเรื่องของตัวเองก็มีอะไร เพราะในทีเซอร์คือครึ่งแรกเราวาดการ์ตูนครึ่งหลังเราไม่แต่แผล ใช่ครับ ตรงไหนเราพูดตรงไหน รู้ตรงไหนอะครับ ต้องรอดูนะครับ จริงๆมีแต่ช่วงแรกก็อาจจะโดนบี้ก่อนไม่ได้โดนบูแล้ว แต่น้อง โดน ตอนที่เราโดนบี้โดนบูไม่มาช่วยเลย ฮะ พีไม่มาช่วยเลย เออ ช่วยไม่ทันเลย ก็ถ้ามันมาช่วยทันผมจะมีแผลไหมอะ มันยับเลยไงครับ มันก็ต้องมีฉากสาเหตุ อย่างเวลาเป็นเพื่อนมันเล่นกันต้องคุยยังไงบ้างว่าเฮ้ยสู้กันมาถึง มีไหม ให้กำลังใจไงมันต้อง ไม่ถึงคิวบูหรือว่าอะไร คือบูที่กันอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนไง จริงๆก็ไม่ได้มี ไม่ได้ ให้กำลังใจนะ เพราะก็น่าจะรู้ว่าก็สภาพคล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับผมไม่ถ่าย เพราะว่าในเรื่องเรามีปะทะกัน ปะทะครับ ผมว่าเรื่องซีนดราม่าอารมณ์อะไรน่าจะมีแน่นอนเยอะหน่อย แต่ไม่ได้มีแบบ ก็ต้องรอดูนะครับว่ามีถึงขั้นไหน แล้วก็สำหรับซีนอื่นถึงขั้นไหนอะไรเงี้ย จริงๆเขาเล่นกันเป็นเพื่อนกันทำงานมันง่ายขึ้นกว่ามั้ย ผมว่ามันง่ายขึ้นนะครับ ง่ายมากเลย ทำไมอ่ะมันง่าย คือแบบว่า ความจริงผมว่ามันก็จะมีปัญหาหลักๆที่หายไปอะไรเงี้ยครับ ก็คือหนึ่งเรื่องเคมี แล้วก็เรื่องจังหวะการเล่น แล้วก็ความเข้าใจของตัว mood and tone ของเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าถึงโอเคเราทำกันบ้านมาดีทั้งคู่แต่ถ้าเรากันมอง mood and tone มันต่างกันอะเช่นสมมตินะครับสมมติว่ามองเรื่องนี้เป็นแนวแบบสืบสวนคลึมฟ้าแต่อย่างบางคนอาจจะมองสืบสวนเป็นแบบเฮ้ยเหมือนมีความสดใสขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยคาแรคเตอร์ที่เราทำมาพอมาเจอกันมันจะไม่ตรงมูดในเรื่องอะไรเงี้ยหรือจังหวะการพูดการรับส่งเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือรู้สึกว่าที่แน่ๆนะสมมุติเล่นซีนนี้เสร็จปุ๊บอะเราจะรู้ว่ามันคิดอะไร แล้วมันก็คิดอย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็รู้ว่าผมคิดอะไร อันนี้หมายถึงความเป็นเพื่อน ใช่ค ให้ รับ เรามันเข้าใจตรงกัน ใช่ครับแล้วมันก็น่าจะไม่ใช่แค่เรื่องแสดงด้วยเรื่องพวกเพลงพวกอะไรนี่มัน ไปในทางเดียวกัน อันนี้จริงๆแล้วความคาแรคเตอร์มันต้องคิดยังไงบ้างเพราะว่าทีต้องไปจับดิว ไปถึงในเรื่องคาแรคเตอร์ ใช่เพราะว่าเขาบอกมองตาเขารู้ว่าคิดอะไรแต่ว่าเราต้องเป็นคนตามล่าเขา คือถ้าพอเข้าคาแรคเตอร์แล้วมันก็ต้องเป็นตามนั้นนะครับ มันก็คงแบบเราก็คงไม่ได้มาในฟิลว่ารู้จักกันอยู่แล้วหรืออะไรอย่างนี้ เราก็ต้องเป็นคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ถ้าตามในคาแรคเตอร์ในเรื่องนะครับ แต่แค่หมายถึงแบบว่าตอนเตรียมตัว เราจะพอรู้ใช่ตอน เราจะมาทางไหน ครับพอเล่นไปหลายๆคิวเราก็จะเริ่มรู้แล้วมันจะเริ่มแบบโอเคเข้าล็อกแล้วอะไรเงี้ย ดิวมีให้คำแนะนำไหมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของทีถูกปะ ใช่ครับ ที่ต้องเล่นครบทุกองค์ประกอบ
ใช่ครับ มีไหมมีแบบ ก็มีให้คำแนะนำครับ ก็แบบว่า อาจจะเป็นเรื่องบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบบางทีเราเป็นเพื่อนกันเราเจอกันบ่อยไงคือมันก็จะรู้บุคลิกผมว่าบางทีแบบไหลห่อไปบ้างแบบก็ยืดหน่อยหรืออะไรอย่างนี้แบบเรื่องเสียงหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบุคลิกมันก็จะรู้มันก็จะคอยเตือน หรือไม่ก็เรื่องหนังก็จะไม่ใช่แค่พ่วงกับมันก็จะส่งมาด้วยเหมือนกันว่าแบบไปดูเรื่องนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้แบบมันว่าดีผมก็แบบก็ไปดูตาม จริงๆพี่เป็นตำรวจแบบไหนเข่งขรึมตามล่าหรือแบบ ในเรื่อง ตลก ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลกครับ ยังไงมันมียังไง ก็จะเป็นถ้าเป็นรวมมาคำเดียวว่าเป็นเข่งขรึมแล้วกันครับ ยิ้มทีถาม ยิ้มไปตอนนี้ได้ยิ้มอยู่2 ฉาก ไม่ได้รอดูแล้วกันนะครับ ยิ้มเพราะอะไรยิ้มเพราะอะไร ยิ้มเพราะว่า ร่วมกับเขาบอก พ่วงกับ เรื่องการบอกพี่เหรอ เราเล่นแล้วต้องไปดูดิไม่งั้นมัน แล้วเขาขรึมด้วยขรึมไง อะไรนะครับ มุกรู้เลยว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนเรานี่เป็นคุณตำรวจ อ๋อก็ โดยปกติ ปกติไงเราสนิทกับเขาไง เออ ใช่คืออย่างผมว่าตอนเป็นตำรวจมันน่าจะมีอะไรแบบจังหวะการพูดที่กระชับขึ้น แล้วก็เดินอะไรอย่างเงี้ยจะเสียงที่เปลี่ยนฮะ รู้สึกว่าเพื่อนเราเท่ขึ้นเลยเนี่ยพอแบบ ใส่ชุดติดยศ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเท่ขึ้นเลยมั้ง เอาปกมือบังด้วย ไม่มันก็เท่ขึ้นจริง ๆ ครับ อย่างในซีนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปรอดูผมว่าในด้วยตัวบทด้วยสถานการณ์แล้วก็คาแรคเตอร์ที่มันทำมาผมว่ามันเท่จริงๆครับตัวนี้ มีสบายใจขึ้นไหมคะเพราะว่าเรื่องแรกของเราเป็นตัวเล่นๆกับวิว ก็สบายใจขึ้นครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องความสนิทหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าถ้าสมมติเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนกันอ่ะมันต้องทำความรู้จักทำความสนิทหรืออะไรอย่างนี้กันก่อน ก็เรื่องนี้มันก็จะหายไปเรื่องหนึ่งก็เลยรู้สึกว่ามันก็สบายใจถ้าเล่นด้วยกัน ต้องละลายพฤติกรรมแล้ว ใช่ละลายพฤติกรรมใช่ครับใช่ เพราะว่าดิวกับทีมรู้จักกันดีมาก อ๋อใช่ครับสนิทกันมานานมากเลย สามารถมองตาแล้วรู้เลยว่าเอ้ยเขาคิดแบบนั้นเขาแบบ ก็ไม่ทุกเรื่องหรอกครับก็ ไม่ได้ทุกเรื่องหรอก ไม่ใช่ เริ่มมาต้องหาสิ่งวิสัยหนึ่งเลยหาสิ่งวิสัย ไม่ มาก โดยปกติเมื่อกี้ทีไม่เถียงเลยนะมาเถียงกัน กลับมาที่ผมจะเพลงเป็นบิ๊กมากก็เป็นสมแล้วเพลงด้วยเพลงมาพร้อมกับเป็นไงเพลง อ๋อครับก็เพลงก็เห็นขอบคุณที่ทุกคนชอบนะครับความจริงมันก็จะเป็นแนวอย่างที่หลายๆคนมันอาจจะดูคล้ายๆเพลงเปิดอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเพลงนี้ก็เป็นทีมพี่แกงส้มทำครับก็แต่ก็จะมีแบบว่าเราอยากออกความคิดเห็นนิดหน่อย เช่นแบบว่าเฮ้ยเพลงประมาณนี้อย่างนี้ประมาณนี้แล้วก็พี่แกงส้มเขาทำเพลงมาอย่างดีมากๆเลยครับก็ดีใจที่ได้ร่วมงานนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นเพลงพูดได้ไหมวะก็ถือว่าเป็นเพลงแรกของซีรีส์ คือเราต้องคุยกันก่อนไหมหรือเข้าไปเสนอที่แกงส้มของกันหรือว่า ความจริงเหมือนอย่างที่ความจริงคนที่คุยด้วยจริงๆก่อนคือพี่เอกแหละครับเหมือนตั้งแต่ตอนนี้เป็นซีรีส์เลยคือเราเหมือนพี่เอกเขาก็จะช่วยหลายๆเรื่องเลยครับก็เลยมีการบอกพี่เอกว่าน่าจะเป็นแบบนี้ในภาษาของเราเองอะไรประมาณนี้ครับก็ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็นี่ก็เป็นเพลงแรกของเรื่องมิสเตอร์คิวครับแล้วก็อยากให้ติดตาม เขามีหลายเพลง อันต่อๆไปนะครับ เพลงแรกชื่อโคโรด้วย ใช่แล้วก็เป็นเพลงแรกที่ร้องด้วยกันเลยใช่ครับ เพลงมีชื่อโดยปกติคือร้องเพลง เอาใครก่อน เพลงกับเพลง อ๋ออย่างเพลงก็ชื่อ True Color True Color ครับโลกขาวดำ ก็คืออยู่คนละโลกกัน ความจริงโลกขาวดำมันมาจากความหมายก็คือโลกมังงะนั่นแหละ เพราะว่ามังงะมันเป็นการ์ตูนขาวดำไง แล้วในตัวเนื้อเพลงมันก็จะมีโลกขาวดำพูดถึงสีของเพลงโลกนี้ไม่มีสีประมาณนี้ครับ โดยปกติถ้าเลือกเราคือใครขาวใครดำถ้าทุกคาแรคเตอร์ มันก็ขาวเพราะว่ามันตัวขาวกว่าแบบสีขาว แล้วเราก็เลย เราก็เลยต้องท ใช่ก็เข้ม ำเฮ้ย เท่แบบ เข้มเลยครับ ว่าอย่างท่อนร้องว่าเป็นไงบ้าง ตอนแล้วครับ ยากไหมอ่ะ ตอนร้องก็ยากครับ แต่ก็มีการผมก็ซ้อมบ่อยครับ พอไปอัดจริง ๆ ก็ทำได้ตามที่คิดไว้ เป็นไงบ้างร้องกับเพื่อน ก็ดีครับความจริงด้วยความที่เหมือนว่าเราชอบร้องเพลงอยู่แล้ว ถ้าเราเก่งกันด้วย ใช่แล้วก็จะมีเพื่อน
กลุ่มเพื่อนนี่แหละ แล้วพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งที่เหมือนที่บ้านเขาอะเป็นครูสอนร้องเพลงคุณแม่เขาเป็นครูสอนร้องเพลงอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่เขาบอกว่างั้นไปเรียนกับคุณแม่เขาไหมอะไรเงี้ยผมไปเรียนมาเรื่อยๆจนแบบก็ทำให้แบบพัฒนาขึ้นจนตอนนี้ก็รู้สึกว่าชอบเรื่องการร้องเพลงนะครับแล้วก็พอได้เจอเพื่อนได้เจอครูแล้วก็เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยผมว่ามันนอกจากการเรียนร้องเพลงอ่ะมันจะมีการคุยเรื่องสไตล์ด้วยว่าโอเคสไตล์ร้องแบบนี้ร้องยังไงให้มันเข้ากันให้มันอิมแพคขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าเพลงแบบไหนถนัดมึงเพลงแบบไหนถนัดกูประมาณเนี้ยครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีหลายเพลง ใช่ครับก็จะมีแล้วก็ความจริงก็อยากให้ติดตามเพราะว่าเหมือนก็ได้มีโอกาสที่จะทำ ให้มันดูควบคู่มากับซีรีส์เลยเพลง ใช่ครับ แสดงว่าต้องมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนด้วย เดี๋ยวค่อยมาน้อยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยน้อย ดูทีดูที ครับรอติดตามครับ ได้ทียิ้มก็สบายใจ พี่ก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ ครับ ผมดูเหมือนอยากร้องให้ฟังเห็นน้อง น้องอยากให้ดูน้องอยากให้ดู อยากให้ดูก่อน ใช่ ไฟนอลร้องเลย อยากให้ดู EP แรกเนี่ยก่อน ก็ไฟนอลก็ต้อง ไฟนอลต้องมีอยู่นะครับ ให้น้องฝากติดตามไหมคะ ถ้าคนดูเรื่องนี้แล้วจะยังไงบ้างกับผลงานของเราที่เขารอคอยกันมาเนี่ยเขาลุ้นกันว่ามันจะมาเป็นยังไง ความจริงอย่างแรกก็มันอาจจะเป็นแนวใหม่ๆสำหรับบางคน หรืออาจจะเป็นแนวที่ถูกจริตสำหรับบางคนด้วยอะไรเงี้ยพวกเราก็พยายามทำออกมาให้แบบอยากให้ทุกคนชอบ หรือว่าลองเปิดใจแล้วก็ลองอินกับเรื่องนี้ครับเพราะว่าผมว่าไอ้โปรเจกต์เนี้ยครับมันคือการทำงานร่วมกันกับทั้งพี่ชิกด้วยแล้วก็แบบทั้งกลุ่มเพื่อนของพวกผมด้วยอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นแหละทั้งในทุกๆองค์ประกอบตั้งแต่องค์ประกอบที่มันเป็นเนื้อเรื่ององค์ประกอบที่มันเป็นรูปวาดคาแรคเตอร์รวมถึงเพลงด้วยก็พยายามคิดออกมาให้มันส่งเสริมเนื้อเรื่องพล็อตนี้ให้มันมากที่สุดนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับ อย่างออริจินอลจากจะเป็นคนนี้ด้วยเนาะ ซึ่งไม่สามารถเดาประจบได้ ไม่สามารถเดาได้ผมก็ยังเดาไม่ได้ครับ อยากให้ทีอ้อนแฟนๆหน่อยให้มาดูเรื่องนี้ด้วยกันอ้อนแบบว่าสไตล์อ้อนนะอ้อนนะเนี่ยพี่คือฝ่ายใช้อ้อนแล้วนะว่าตาใส่ตา ฝากทุกคนติดตามสารวัตรพัดด้วยนะครับ แต่ละพัดมีอะไรต้องน่าดู มีก็คิวบูนะครับ แล้วก็การแสดงของผมนะครับ ยังไงต่อ แล้วก็ไม่พอ ถ่ายเพื่อนดีถ่ายเพื่อนดี ผมยังไม่พอหรอก เพื่อนเราได้เป็นนักแสดงปูหมดเพื่อน ก็เป็นนักแสดงนำเรื่องแรกก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะว่าผลงานผมจะออกมาเป็นยังไง เราให้กำลังใจเพื่อนหน่อยว่าเป็นไงผลงานดู อ๋อครับก็อยากให้ทุกคนติดตามมันนะบอกเลยเซอร์ไพรส์แน่นอน บอกชื่อนิดนึงฝากใจอ้อน อ๋อติดตามทีนะครับ ไม่คุยไม่คุยดีกว่า ติดตามทีนะครับแล้วก็ผมว่าน่าจะเจออะไรใหม่ๆ เพราะว่ามันก็ไม่เคยเจอมันที่ไหนหรอกอย่า ที่คุยกับเขา พี่ต้องตอบมา แล้วผมไม่เคยเล่นแนวสืบสวนสอบสวนด้วยไง ก็เลย ยังไงก็เซอร์ไพรส์แน่นอนอยู่แล้วครับ ดูได้ที่ไหนเมื่อไหร่ก่อนติดตาม ครับก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะครับมิสเตอร์คิวมังงะสั่งตายนะครับทุกวันอังคารเวลา 20:30 ที่ช่อง GMM 25นะครับแล้วก็ดู ย้อนหลังได้ที่แอปวันดีนะครับที่เดียวนะครับ เวลา 3:30 นะครับ เรื่องของเป็นแรก ครับวันนี้ทีแรกก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็มีเพลง True Color นะครับอยากฝากทุกคนติดตามด้วยจริงๆครับ โอเคค่ะ